วันนี้เราจะมาพูดถึงท็อปปิกยอดฮิตเลยค่ะเกี่ยวกับออสเตรเลียมาเมื่อไหร่ดีมาช่วงไหนดีแล้ว PR มันดียังไงทำไมคนถึงอยากเป็นแล้วอาชีพไหนที่เป็น PR ได้ไปชมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะมาพบกับช่องนุ่นนี่นั่นค่ะนุ่นนะคะชื่อมิลลี่ค่ะในท็อปปิกในของ Student Visa นี้เราจะแบ่งเป็นอยู่2พาร์ทนะคะพาร์ทแรกก็สำหรับเพื่อนๆหรือน้องๆที่เรียนจบแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเรียนต่อที่ไทยหรือมาออสเตรเลียเลยดีกว่ากับพาร์ท2ที่คนส่วนมากใช้ Student Visa นี้เป็นใบเบิกทางเข้ามาในออสเตรเลียเพื่อที่จะมาทำงานค่ะแต่ในคลิปนี้เราขอโฟกัสในพาร์ทแรกนะคะที่สำหรับเพื่อนๆหรือน้องๆที่เรียนจบกันแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเรียนต่อที่ไทยหรือมาออสเลยดีกว่าค่ะแล้วในพาร์ทนี้เราก็จะแบ่งเป็น3พาร์ทย่อยๆค่ะก็คือ1ควรจะมาช่วงไหนดีค่ะว่ามาหลังเรียนจบเลยหรือว่าควรจะมาหลังเรียนจบปริญญาก่อนและข้อที่2ก็คือเกี่ยวกับอาชีพทำอาชีพไหนแล้วจะได้เป็น PR หรือควรเรียนอะไรแล้วได้เป็นแล้วก็หัวข้อที่3คือเป็น PR มันดียังไงค่ะไปชมกันเลยค่ะก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปความคิดเห็นของเรา2คนค่ะบวกกับข้อมูลที่ไปหาจากข้างนอกมาบางส่วนค่ะแล้วก็เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะใช่แล้วที่ว่าเราแนะนำให้น้องๆกับเพื่อนๆให้มาที่นี่ตอนอายุประมาณ18เพราะว่ามันเป็นอายุที่บรรลุนิติภาวะแล้วจะได้ดูแลตัวเองได้ด้วยจะได้ไม่ต้องไปหาโฮสต์หรือว่าการ์เดียนที่ต้องมาดูแลเรามันก็จะยุ่งยากไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วการที่เราแนะนำให้มาตอนอายุประมาณเท่านี้จะได้การเป็นประสบการณ์โดยตรงที่หาแบบอ่านหนังสือเท่าไหร่มันก็หาไม่ได้ถ้าเราไม่ได้แบบว่ามาเจอกับมันด้วยตัวเองใช่ค่ะอย่างแบบเรามาอยู่ที่นี่เราต้องคิดแล้วว่าเราต้องมีเงินไว้สำหรับจ่ายค่าเช่ามีเงินต้องเก็บตังค์สำหรับค่าเรียนค่าต่อวีซ่ามันมีหลายค่าใช้จ่ายที่ว่าเราต้อง manage ให้ดีค่ะแล้วก็ค่าใช้ชีวิตที่ว่าเราต้องปรับตัวให้ได้ว่าแบบเราควรจะใช้ประมาณไหนค่ะแล้วส่วนประสบการณ์โดยตรงของเรา2คนนะคะที่ว่าเราคิดว่าทำไมเราถึงมาเร็วแล้วมันดีกว่าอย่างของนุ่นตัวนุ่นตอนที่มาแรกๆเนี้ยนุ่นมาเสร็จแล้วก็ลองมาทำงานครั้งแรกเนี้ยก็รู้สึกว่าตัวเองรวยแบบคือนุ่นเอาไปเปรียบเทียบเนี่ยค่ะว่านุ่นได้ชั่วโมงที่เนี่ย300-400นุ่นไปเปรียบเทียบกับที่ไทยว่าได้ชั่วโมงเขาได้ทั้งวันแบบ300-400เรารวยเราทำไม่กี่ชั่วโมงเราก็ซื้อของที่เราอยากได้แล้วเราไปซื้อแบบซื้ออะไรต่างๆนานาของเราไปเสร็จแล้วแต่เราลืมคิดไปว่าเราต้องมีค่าเช่าบ้านเราต้องมีค่าวีซ่าเราต้องมีค่าเรียนของเราอีกที่เรายังไม่ได้เก็บแล้วเราคิดว่าถ้าเราไม่ได้ทำงานแล้วเราหยุดล็อกดาวน์อย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงต่อไปมันก็ต้องแบบมีเงินเก็บสำรองเนี่ยเพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่ในช่วงล็อกดาวน์อะค่ะและส่วนประสบการณ์ของมินนะคะสำหรับของมินก็จะแตกต่างจากเขานะคะเพราะมินก็มาประมาณอายุ18เหมือนกันแล้วรู้สึกว่าตอนที่มาคือไม่เคยทำงานมาก่อนในชีวิตแล้วคือพอมาที่นี่แล้วก็รู้สึกว่าค่าใช้จ่ายอะไรมันก็เริ่มแพงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ควรที่จะแบบหาเงินมาเป็นเหมือน allowance ของตัวเองจะได้ไม่ต้องแบบขอพ่อแม่ตลอดเวลาก็แบบลองไปทำงานมามีเงินเก็บนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้ก็สบายใจกว่านิดนึงก็แล้วเราก็จะได้หาประสบการณ์ในการทำงานอะไรนิดๆหน่อยๆแบบว่าเรียนมีประสบการณ์มากขึ้นในการพูดคุยกับลูกค้ามีความอดทนขึ้นมานิดนึงเพราะว่าบางคนก็อาจจะแบบเหนื่อยที่จะรับมือใช่ก็รู้นุ่นเป็นคนที่ คิดไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็คิดได้แล้วพยายามจะเก็บตังค์แล้วก็แพลนแบบในหลายๆเรื่องให้มันดีขึ้นต่อไปก็คือว่าที่แบบว่ามาในอายุเริ่มต้นอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็จะเหมือนแบบว่าเราเหมือนเป็นต้นไม้ที่เพิ่งโตมาใหม่ๆเราจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ง่ายขึ้นแล้วเราจะได้ออกมาจากคอมฟอร์ทโซนของเราที่ว่าให้พ่อแม่จ่ายเงินมาพ่อแม่ดูแลทำอาหารให้กินเหมือนแบบว่าเขาเรียกอะไรนะสปอยเราไปเรื่อยๆแต่พอเราออกมาจากจุดๆนั้นแล้ว
เรามาต่างประเทศมาอยู่คนเดียวมาในenvironment ที่เราไม่ชินมันก็จะแบบ challenge ใช่ challenge ตัวเองเพื่อที่จะแบบว่าพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นแล้วนุ่นก็ว่าสำหรับการที่ถ้าอยู่ที่ไทยอ่ะถ้าเรายังเรียนป.ตรีอยู่ที่ไทยอ่ะเราก็ยังออกจากคอมฟอร์ตโซนไม่ได้เพราะพ่อแม่ก็ยังช่วยเราต้องคอยไปรับไปส่งหมายถึงว่าบางคนนะคะก็ยังไม่ได้ใช้ชีวิตจริงๆเหมือนกับการที่มาที่นี่จริงๆใช่เพราะว่าทุกคนส่วนมากที่มาที่เนี่ยเขาก็แบบทำงานไปเรียนไปบางคนต้องส่งเงินไปให้พ่อแม่ด้วยก็เป็นการแบบโตไปอีกสเต็ปหนึ่งแล้วใช่เพราะถ้าตอนนี้ยังอยู่ไทยอยู่ก็แบบว่าอย่างว่าเนาะพ่อแม่ก็ยังเลี้ยงเราอยู่ได้คือถ้าตอนนี้เราอยู่ไทยกันอยู่เนี่ยก็คือป๊าหม่าก็เลี้ยงเราจนเราแก่เลยก็ยังได้แต่พอมาที่นี่แล้วคือเหมือนตัวใครตัวมันคือเราก็ต้องหาเลี้ยงดูตัวเองแล้วที่มาอายุในประมาณเท่านี้คือถ้าเราภาษาอังกฤษเรายังไม่ได้ก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากค่ะก็มาเรียนที่นี่ได้มาเริ่มต้นที่นี่ได้ค่ะและอย่างนุ่นที่ประสบการณ์คือนุ่นไปจีนคือนุ่นเริ่มจากศูนย์เลยค่ะคือไม่รู้ภาษาจีนเลยรู้แค่ว่านับ1 ถึง 10ยังไงแล้วไปเลยก็คือไม่รู้เรื่องช่วงแรกๆมันก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่เราอะด้วยความที่ว่าเราอยู่ที่นั่นเราต้องดำเนินชีวิตต่อไปอะเราต้องกินข้าวเราต้องไปโรงเรียนคือเราต้องหาทางที่จะเรียนรู้ว่ามันพูดยังไงใช้ยังไงยิ่งเร็วมันยิ่งดีเพราะว่าเราจะได้ฟังเขาแบบเราจะทันคนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราแบบเลื่อยๆเปื่อยๆแล้วไม่รู้เรื่องอะไรมันจะเป็นการแบบหงุดหงิดในตัวเองว่าเฮ้ยทำไมแบบยังไม่ได้ทำไมยังไม่เข้าใจอันนี้แล้วแบบไปภาษาที่3ที่ว่าแบบที่เราไม่ได้คุยกันในประเทศไทยอย่างเงี้ยมันก็จะยากนิดนึงอะค่ะแต่เราก็ต้องปรับตัวกับมันให้ได้เราต้องเรียนรู้แล้วแบบเหมือนใช้อันนี้เป็นแรงกดดันแรงผลักดันทำให้เราแบบทำให้เราดีขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือถ้าเรามาที่นี่เราก็จะมีความกระตือรือร้นที่ว่าจะเรียนภาษาใช่ไหมคะแล้วก็ไปอยู่ใน environment ที่ว่าไม่ต้องมีคนไทยเยอะก็ได้คือไปแบบหาเพื่อนฝรั่งไปหาเพื่อนใหม่ตอนเรียนคอร์สอังกฤษอยู่ก็น่าจะมีเพื่อนหลายเชื้อชาติแล้วทุกคนก็เรียนภาษาอังกฤษกันอยู่มันก็เหมือนกับว่าช่วยพาเราไปในทางที่ดีขึ้นหมายถึงแบบภาษาให้มันดีขึ้นนะคะช่วยกัน improve ภาษาไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้เหมือนที่มันจะมีที่ประโยคนึงที่ว่าเราอยากได้อะไรหรือเราอยากเป็นอะไรเราก็ต้องไปอยู่ตรงนั้นเพื่อให้เราได้อย่างนั้นให้ได้เป็นอย่างนั้นแล้วสำหรับเพื่อนๆที่แพลนอยู่แล้วว่าอยากจะมาที่นี่แล้วก็มาอยู่แบบยาวจนไปถึงแบบเป็น PR ไปเลยเนี่ยนะคะก็มินก็ขอแนะนำให้วางแผนแบบตั้งแต่จุดนี้ตอนนี้เลยที่แบบก่อนที่จะมาออสเตรเลียเลยว่าควรจะเรียนอะไรแล้ว pathway เพื่อที่จะไป PR มีอะไรบ้างแล้วก็อาชีพที่เป็น PR ได้นี่ก็มีหลายอาชีพมากเลยนะคะแต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะบอกว่าพูด5 main อาชีพกันนะคะแล้วเดี๋ยวมินจะแนบไอ้ลิงก์ไว้ใน description box ไว้ให้ค่ะเป็น5อาชีพที่คนส่วนมากมาค่ะที่แบบยอดฮิตกันมานะคะก็คือ1มีเชฟบัญชีพยาบาลสถาปัตย์แล้วก็หมอค่ะใช่แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ว่ายังไม่ได้แพลนที่ว่าอยากจะมาที่นี่เพื่อที่จะเป็น PR มินก็แนะนำว่าก็คิดไว้ก่อนเลยก็เรียนเป็นสายอาชีพพวกนี้ไว้ก่อนเลยถ้ายังไม่รู้ว่าอยากจะเรียนอะไรเพราะว่าถ้ามาที่นี่แล้วพออยู่ไปเรื่อยๆแล้วถ้าชอบที่นี่ขึ้นมาจริงๆนะคะเราจะได้ไม่เสียเวลาไปแล้วก็จะได้แบบว่ามาในเส้นทางที่การเป็น PR ได้แบบแน่วแน่มากกว่าแบบชัดเจนมากขึ้นแล้วก็จะเป็นเร็วขึ้นค่ะใช่จะได้ไม่เสียเวลาชีวิตมากขึ้นเพราะว่าการทำเป็น PR มันใช้เวลาเยอะมากแล้วต้องใช้ประสบการณ์ทุกอย่างเลยเราก็เลยแนะนำที่ให้ทุกๆคนมีเป้าหมายในการเป็น PR เพื่อมาที่นี่มากกว่าใช่ค่ะโอเคแล้วเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง PR มันดียังไงทำไมคนถึงอยากเป็น PR ก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนค่ะว่าประเทศออสเตรเลียเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรเช่นคุณก็จะมีรายได้ขั้นต่ำที่คล้ายๆกันอย่างเช่นเด็กเสิร์ฟเด็กล้างจานพนักงานออฟฟิศ
หรือไม่ก็คนเก็บขยะ คือได้เท่ากันหมด แล้วเขาก็แบบมีเหมือนแบบทุกคนก็สามารถใช้จ่ายได้แบบเหมือนคนทั่วไปแบบหมายถึงว่าสามารถซื้อบ้านได้ซื้อของที่เขาอยากได้ค่ะ คนก็เลยแบบเห็นข้อดีตรงนี้ก็เลยอยากเป็น PR กันมากขึ้น ส่วนของมีข้อดีของ PR อีกก็จะมีดังนี้ค่ะ คือการศึกษาค่ะ การศึกษาที่ว่าที่ดีแล้วก็ไม่แพงมากค่ะ ใช่แล้วคนเป็น PR ที่นี่ก็แบบว่าค่าเทอมค่าเล่าเรียนมันก็จะถูกลงมาด้วย แล้วก็แบบว่าถ้ามีลูกในอนาคตลูกก็เรียนได้ถูกลงเหมือนกันเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่บางบ้านก็จะมีคอนดิชันหมายถึงว่าการเรียนนะคะบางเคสเขาก็จะได้ลูกก็จะได้เรียนฟรีค่ะตามคอนดิชันว่าบางทีแบบพ่อแม่อาจจะแบบรายได้ไม่ถึงหรืออะไรอย่างนี้ลูกก็จะได้เรียนฟรีค่ะส่วนข้อที่2ก็คือสวัสดิการดีค่ะเหมือนกับว่าช่วงโควิดล็อกดาวน์เนี่ยค่ะทางรัฐบาลเขาก็มีแบบว่าให้เงินมาซัพพอร์ตเราตอนที่เราไม่มีงานทำอะไรช่วงนี้หรือคนที่ได้ผลกระทบจากช่วงโควิดเขาก็จะซัพพอร์ตเราค่ะส่วนด้านการ Medicare หมายถึงว่าการรักษาพยาบาลนะคะMedicare การ์ดก็เหมือนกับอะไรนะบัตรทองที่บ้านเราที่ว่าแบบว่าใช้การนี้มาไม่สบายอะไรก็ยื่นให้เขาแล้วอาจจะรักษาฟรีหรือว่าแค่ตัดบางค่าใช้จ่ายบางอย่างอะไรเงี้ยก็จ่ายถูกลงใช่ค่ะอย่างเช่นที่นี่ก็จะแบบที่อย่างโควิดรอบนี้เขาก็จะมีฉีดวัคซีนเงี้ยเขาก็ฉีดให้ฟรีหมดคือทุกคนไม่ว่าจะอยู่วีซ่าอะไรเป็นใครอะไรก็ตามคือคนที่อยู่ในประเทศนี้เขาก็ได้ฉีดฟรีกันหมดค่ะข้อที่4นะคะอยู่ที่ออดได้ตลอดเวลาค่ะแต่แค่ว่ามันมีแค่คอนดิชันว่า PR มันต้องต่อทุกๆ5 ปีเท่านั้นเองค่ะแต่ก็คือว่าไปไหนมาไหนไปต่างประเทศมาถึงออกจากออสเตรเลียแล้วกลับมาใหม่ก็ได้เราไม่ต้องขอวีซ่าแล้วแค่เข้าออกเหมือนเราเหมือนคนที่นี่เลยแค่นี้แค่ว่าต้องต่อทุกๆ5 ปีเท่านั้นเองใช่ค่ะบางคนก็จะเหมือนแบบเอา PR เนี่ยเป็นมรดกให้ลูกต่อไปค่ะใช่ก็เหมือนกับเพราะว่าข้อดีของการเป็น PR ที่เนี่ยมันเยอะมากใช่ไหมคะเหมือนกับว่าสวัสดิการนู่นนี่นั่นค่าเรียนอะไรถูกลงแล้วก็ environment ที่นี่ก็ดีอะไรอย่างนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าการที่เขาเอาได้ PR ตอนเนี้ยแล้วเขามีลูกแล้วเขาก็เอาไอ้พวกเนี้ยให้ลูกเขาไปด้วยก็ส่วนของวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปหน้าเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับว่าคนที่อยากมาทำงานที่นี่แต่ใช้ student visa เป็นใบเบิกทางในการมาประเทศออสเตรเลียค่ะโอเคแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าคำติชมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะบ๊ายบาย